A bit of a glimpse of all the values that we have, but who are we really? นั่นก็คือทั้งหมดนะครับของ core value ของคนฟิลิปปินส์แต่จริงๆแล้วนะครับคนฟิลิปปินส์คือใครเป็นยังไงเรามาดูกันครับ So let's start with the Filipino men. เริ่มต้นจากชายหนุ่มของฟิลิปปินส์ก่อนนะครับ Well, mostly, if you look at the next slide, our men are handsome. คนหนุ่มฟิลิปปินส์เป็นครับหล่อมากนะครับหล่อมาก mostly not all. ส่วนใหญ่นะครับก็จะดูดีเลย But when they are young, they're actually raised with very high expectations. ตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะครับเขาจะถูกเลี้ยงดูมาแบบที่มีความคาดหวัง They need to protect their mother and sisters. ต้องเป็นแบบคนที่ต้องดูแลคุณแม่ดูแลพี่สาวน้องสาว They need to help earn money for the family. เขาก็ต้องแบบช่วยนะครับในการทำมาหากินนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัว And they need to appear manly or macho because that's what the society expects of them. แล้วก็แบบต้องปรากฏตัวออกมาเป็นแบบหล่อร่างกล้ามใหญ่นะครับเพราะนั่นคือความคาดหวังของสังคม All of this leads to a very high pressure to young men growing up. นะครับก็เลยเป็นความกดดันนะครับสำหรับคนฟิลิปปินส์ในการเติบโตขึ้นมา So in general, they end up being very hardworking. ในสุดท้ายนะครับก็เลยทำให้คนฟิลิปปินส์นะครับผู้ชายฟิลิปปินส์นะครับก็จะขยันในการทำมาหากิน Sometimes you would even have them quit school just so they can help in the family business or find a job. บางทีก็เกิดขึ้นนะครับว่าเขาก็อาจจะต้องออกจากโรงเรียนนะครับเพื่อจะหางานทำหรือช่วยธุรกิจของครอบครัว They would use this to send their younger siblings to school. ก็เอารายได้ตรงนั้นนะครับมาสนับสนุนให้น้องๆนะครับได้ไปโรงเรียน And if they're lucky enough to go to college, some of them actually give as much as 50% of their salary to their parents to help pay for the expenses even without being asked. ถ้าบางคนโชคดีนะครับได้สามารถจบนะครับเรียนมหาลัยได้นะครับรายได้นะครับที่เกิดขึ้นเขาก็จะสนับสนุนครอบครัวถึง 50% ของเงินเดือนของเขาเลยทีเดียว They work hard at their job and their craft because it is their ticket to financial freedom and indeed a better life. เขาก็จะพยายามทำงานให้หนักขึ้นนะครับเพราะนี่คือการตีตั๋วไปถึงอิสรภาพทางด้านการเงินและชีวิตที่ดีกว่า And what about the Filipino women? แล้วสำหรับผู้หญิงฟิลิปปินส์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง Well, if the men are handsome, then the women have to be beautiful. ถ้าผู้ชายหล่อนะหล่อร่างกล้ามใหญ่ผู้หญิงฟิลิปปินส์ก็ต้องสวยนะครับ And this is really no joke because in the Philippines, beauty contests have become a national sport, much like what football is to Brazil. อันนี้เขาก็บอกไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับการประกวดนางงามของฟิลิปปินส์เนี่ยประดึงกับเป็นกีฬาประจำชาติเลยทีเดียวนะครับถ้าบราซิลนะครับก็มีฟุตบอลของฟิลิปปินส์ก็คือการประกวดนางงามครับ And this puts a very high amount of pressure for women to actually look good. เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ทำให้ผู้หญิงฟิลิปปินส์ครับก็มีความกดดันว่าต้องสวยอยู่ตลอดเวลา But more than this, from a very young age, Filipino women are taught how to run a household, how to balance the budget, and take care of their elders. มันก็นะครับแม้ว่าเขาจะแบบเป็นเรื่องของสวยๆงามๆนะครับแต่ผู้หญิงฟิลิปปินส์ถูกเลี้ยงดูมาแบบที่ต้องดูแลบ้านนะครับต้องเรื่องของดูแลควบคุมค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ต้องดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านด้วย And while the father is still the head of the household, the mother is the light of the household. ถ้าบอกว่าผู้ชายนะครับเป็นเหมือนกับหัวเรือใหญ่นะครับของครอบครัวผู้หญิงก็เหมือนกับแสงสว่างของครอบครัว She decides what to buy, what food to eat, and help the children with their homework. เขาก็ต้องแบบตัดสินใจนะครับว่าจะซื้ออะไรนะครับจะทานอะไรในแต่ละอาทิตย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องดูแลเด็กๆช่วยสอนกันบ้าน But there are less and less moms who are actually the stay-at-home moms because they start to augment their income by working outside. นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับน้อยลงเรื่อยๆเลยที่จะผู้หญิงฟิลิปปินส์เนี่ยที่จะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะครับตอนนี้คือทุกคนก็จะทำมาหากินแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัว So on top of her responsibilities at home, she would actually go and work to augment the family income. ก็นอกเหนือจากการดูแลบ้านแล้วนะครับเขาก็ออกไปทำงานข้างนอกนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว She endures and makes sacrifices. เขาก็อดทนนะครับแล้วก็เสียสละ Even to work overseas in order to send money back home, even if she is apart from her family. นะครับแม้กระทั่งนะครับเสียสละตัวเองนะครับต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ด้วยกับครอบครัวนะครับแล้วก็เอารายได้ตรงนั้นในการทำงานส่งกลับมาให้ที่บ้าน And in the Philippines, the land of opportunity, people of all walks of life are actually thriving. นะครับแล้วก็คนฟิลิปปินส์นะครับต้องถือว่าประเทศเขาเนี่ยก็เป็นประเทศแห่งโอกาสนะครับทุกคนก็มองหาโอกาส Around 10% of the country's income are from remittances from overseas Filipino workers. น่าสนใจมากครับ 10% ของรายได้ของประเทศมาจากคนที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
continues to grow along with the business process outsourcing, which is actually second only to India. นะครับจริงๆนะครับนี่ก็เป็นการเติบโตของเรื่องของการสร้างรายได้ของประเทศนะครับพอๆกับการเติบโตเรื่องของกระบวนการในการ outsource ครับคือหา third party มาช่วยและสนับสนุนบริษัทในการทำส่วนต่างๆของเนื้องาน In fact, in some sectors, the Philippines have already exceeded India in some of this business process outsourcing. และเรื่องของ outsource นะครับบางส่วนของ outsource ของฟิลิปปินส์นะครับโตได้ดีกว่าการ outsource ของอินเดียที่หลายคนก็จะรู้ว่าอินเดียทำเรื่อง outsource ได้เก่งมาก Foreign direct investment is flat. นะครับสำหรับเรื่องของการลงทุนนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวเลขเรทที่ประมาณต่อเนื่องนะครับเท่ากัน And the government infrastructure spending is now more skewed outside of the big cities, apart from just Manila and the large cities. ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับในการลงทุนของฝั่งรัฐบาลตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มลงทุนเรื่องของ infrastructure ซึ่งไม่ได้ลงทุนแค่เฉพาะในมะนิลาอย่างเดียวเริ่มขยายไปนะครับในจังหวัดอื่นๆด้วย So a lot of the new roads, schools, and business centers can actually be found outside the big cities, turning our towns into new cities. นะครับน่าสนใจนะครับตอนนี้ก็คือลงทุนในการสร้างถนนสร้างโรงเรียนสร้างห้างสรรพสินค้าสร้าง business center นะครับซึ่งต้องบอกว่าไปสร้างในจังหวัดหลักๆซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะในมะนิลาแล้วก็เลยทำให้นะครับการเติบโตของธุรกิจภาพรวมของเศรษฐกิจภาพรวมโตขึ้นเรื่อยๆ So the good news is that the growth is not just concentrated, but it's actually starting to spread all over the country. เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการเติบโตนะครับในเชิงของธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจนะครับของภาพรวมในจังหวัดหลักๆนะครับนอกจากแค่มะนิลา And it only gets better from here. ก็ดีขึ้นนะครับเรื่อยๆ The Philippines has been recognized as the fastest growing economy in Southeast Asia. ต้องบอกว่านะครับประเทศฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสูงสุดในภูมิภาค Southeast Asia เลยทีเดียว We are already the second largest in GDP after Indonesia and Thailand. จริงๆถ้าถามว่าในเชิงของการความใหญ่ของ GDP นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นรองแค่อินโดนีเซียกับประเทศไทย And our GDP growth last year was 6.8%, which is still seen to pursue and grow in the next coming years. ในปีที่ผ่านมานะครับ GDP โตถึง 6.8% แล้วก็จะเห็นสัญญาณในการโตอย่างต่อเนื่อง Filipinos are also certainly becoming much more affluent. นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับก็จะเห็นว่าจะมีคนที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Next slide ครับ More and more of them can actually afford a lifestyle that allows them to travel frequently. นะสิ่งที่สำคัญพอเหมือนกับรายได้ก็มากขึ้นมีรายได้ที่มากขึ้นคนฟิลิปปินส์ก็ดูนะครับมีโอกาสในการใช้จ่ายได้มากขึ้นท่องเที่ยวได้ถี่ขึ้น They also shop high-end brands both online and offline. ที่น่าสนใจนะพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับพอรายได้เพิ่มขึ้นเขาก็จะยอมจ่ายนะครับซื้อสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ They buy the latest gadgets and invest in properties, and the list goes on. เขาก็แบบลงทุนนะครับซื้อพวกแกดเจ็ตพวกมือถือพวกเครื่องที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆรวมทั้งลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วย Now what is exciting is this affluent population will double by 2020. แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับในปี 2020 นะครับปริมาณของประชากรที่มีกำลังในการใช้สอยจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว This market premiumization is also what is fueling the digital revolution in the Philippines. แล้วพอนะครับมีเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้กลุ่มสินค้าที่เป็นกลุ่มสินค้าพรีเมียมเติบโตไปนะครับพร้อมๆกับพาร์ทของดิจิทัล Almost half of our population are now on the internet, and close to 70% of them actually access them on mobile. เกือบครึ่งหนึ่งของประชากรฟิลิปปินส์นะครับมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วก็70 กว่า%นะครับที่เขาใช้อินเทอร์เน็ต 68% นะครับที่เขาใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ In fact, the mobile internet penetration is now growing at a rate of 1.5%, and that's 30 million users a year. แล้วก็สังเกตเลยครับว่าการเติบโตในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับก็โตขึ้นนะครับ 1.5 เท่านะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 ล้านคน The Filipinos are also very active on Facebook. In fact, 58% of social media penetration, which is much higher than the rest of Southeast Asia. ที่น่าสนใจนะคนฟิลิปปินส์นะครับมี Facebook กันเยอะมากๆนะครับแล้วถือว่าเป็นการเข้าถึงนะโซเชียลมีเดีย 58% ของ population ของประชากรของฟิลิปปินส์เลยทีเดียว
That translates to about 47 million Filipinos on Facebook, which is close to half our population. นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจนะครับตัวเลขคือ 47% นะครับของประชากรนะครับก็คือเป็นคนที่ใช้ Facebook ในฟิลิปปินส์ซึ่งถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรฟิลิปปินส์เลยทีเดียว Another exciting space in the Philippines is the beauty space. อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นความน่าสนใจนะครับของฟิลิปปินส์ก็คือเรื่องของความงาม It's a $3 billion US dollar business and growing 4% year on year. ตอนนี้ก็ 3,000 ล้าน US ดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็โตขึ้นนะครับ 4% ทุกๆปี Color cosmetics is growing fastest, and that is 20% of that whole segment. นะครับตัวนะครับเรื่องของเครื่องสำอางนะครับก็โตขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นประมาณ 30% ของกลุ่มความงาม And Filipinos are very find it very good to try international brands, the latest of which are the Korean brands. แล้วก็คนฟิลิปปินส์ก็สนใจที่จะลองสินค้าที่เป็นสินค้าต่างประเทศนะครับปัจจุบันที่ก็นิยมเยอะหน่อยนะครับก็คือจะเป็นสินค้าจากเกาหลี They also have been trying these face masks, whether they be for whitening, or anti-aging, or pimple solution. นะครับจริงๆหลักๆของกลุ่มสินค้าความงามก็จะมี3ส่วนนะครับส่วนของเรื่องของลดริ้วรอยเรื่องขาวกระจ่างใสแล้วก็เรื่องของสิวนะครับ Aside from this, the beauty supplements now account for 34% of the vitamins and dietary supplements category. ที่น่าสนใจนะครับตอนนี้กลุ่มตลาดนะครับซัพพลีเมนต์นะครับที่ทานเข้าไปเพื่อความงามนะครับตอนนี้โตเป็น 34% ของตลาดความงามทั้งหมด Bulk of this is driven by whitening brands, which now start to advertise and use endorsers. นะครับแล้วกลุ่มของเรื่องของส่วนซัพพลีเมนต์ที่เป็นความงามนะครับตอนนี้กลุ่มที่เติบโตดีๆมากๆก็คือกลุ่มขาวกระจ่างใส Also, apart from beauty, the health trends are exploding. นอกเหนือจากเรื่องความงามแล้วนะครับกลุ่มสุขภาพก็เติบโตไม่แพ้กัน Dietary supplements are on the rise, and it grew 10% last year. แล้วก็ส่วนของสุขภาพนะเสริมอาหารเพื่อสุขภาพก็โตนะครับอย่างดีมากเมื่อปีที่แล้ว 10% เลยทีเดียว The fitness bug has also caught on, and Filipinos are going to the gym much more often. แล้วก็การเข้านะครับศูนย์ออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่เติบโตดีมากในกลุ่มของคนฟิลิปปินส์ Whether it be indoor cycling or CrossFit, bar, you name it. อะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยานในร่มนะครับเรื่องของคอสฟิตนะครับการออกกำลังกายด้วยสารพัดรูปแบบนะครับก็เติบโตดีมากในฟิลิปปินส์ And to support the weight-conscious Filipino, a wave of diet delivery has actually come. อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญมากๆคือการควบคุมหรือการลดน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งซึ่งเติบโตในเซกเมนต์ของเรื่องของสุขภาพและก็เสริมอาหาร This is a weekly subscription of all your meals in a menu that is measured for calories and nutrition content. มีขนาดที่แบบมีการนะไปสมัครนะครับเพื่อจะดูแลการทานในแต่ละวีคนะครับควบคุมปริมาณแคลอรี่ที่เราจะทานเข้าไปในแต่ละวีคเลยทีเดียว A lot of them operate online, either on Facebook or on Instagram, and it's conveniently delivered to your home or office. และที่น่าสนใจนะครับไอ้กระบวนการในการที่สั่งอาหารที่จะดูแลแคลอรี่เนี่ยนะครับเขาก็มีการทำธุรกิจผ่านทั้ง Facebook นะครับผ่านทั้ง Instagram แล้วก็ส่งตรงถึงบ้านเลยทีเดียว All of these trends in the market, in premiumization, in health and beauty, actually show a lot of exciting opportunities in the Philippines. ที่น่าสนใจนะครับทั้งกลุ่มเสริมอาหารทั้งกลุ่มความงามนะครับอันนี้นะครับเป็นความตื่นเต้นของตลาดในฟิลิปปินส์ Now that I shared with you a little bit about my home, which is the Philippines, ครับจากนี้ไปก็จะอยากจะเล่าเรื่องของบ้านนะครับของฟิลิปปินส์